네, 같이 기도하고 시작하겠습니다. ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะและจะเริ่มฟังการเทศนาร่วมกันค่ะ 우리를 죄에서 구원하여 주신 고마우신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้เรารอดจากบาป 이 태국 지역에 하나님의 교회를 세워 주셨습니다. พระองค์ได้ทรงสร้างคริสตจักรขึ้นในประเทศไทย 아직 구원받지 못한 수많은 영혼들에게 우리가 이 진리를 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถประกาศความจริงนี้ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์และยังไม่ได้รับความรอดในที่นี้ด้วย 우리의 힘으로는 아무것도 할 수 없음을 고백합니다. เราขอสารภาพว่าด้วยแรงและพละกำลังของเราไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย 주님 주시는 힘과 능력으로 할 수 있도록 인도해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงนำให้เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพละกำลังที่พระองค์ทรงประทานให้ 오늘 또 말씀과 우리 형제 자매님들의 귀한 간증을 통해서 서로 하나 될 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ผ่านการสามัคคีธรรมในวันนี้ผ่านการคำพยานของพี่น้องทุกคนขอให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยเถิด 또 형제 자매님들을 위해서 기도할 수 있는 마음을 허락해 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงประทานจิตใจที่เราอยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยกันด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 네, 마태복음 27장 27절 28절입니다. ค่ะมัทธิวนะคะบทที่27ข้อที่27ถึงข้อที่28ค่ะ 네, 27절부터 31절까지 읽어드리겠습니다. เดี๋ยวเราจะอ่านตั้งแต่ข้อที่27ไปจนถึงข้อที่31นะคะ 이에 총독의 군병들이 예수를 데리고 관정 안으로 들어가서 온 군대를 그에게로 모으고 그의 옷을 벗기고 홍포를 입히며 พวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปไว้ในกองบัญชาการปีโทเลียมและรวมทหารทั้งกองไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์แล้วเปื้องฉลองพระองค์ออกเอาเสื้อคลุมสีแดงเข้มมาสวมให้พระองค์ 가시 면류관을 엮어 그 머리에 씌우고 갈대를 그 오른손에 들리고 그 앞에서 무릎을 꿇고 희롱하여 가로되 유대인의 왕이여 평안할지어다 하며 그에게 침 뱉고 갈대를 빼앗아 그의 머리를 치더라. เอาหนามสารเป็นมงกุฎสวมบนพระเศียรของพระองค์แล้วเอาไม้อ้อมาให้พระองค์ทรงถือไว้ในพระหัตถ์ขวาและคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์เยาะเย้ยว่าข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิวขอทรงพระเจริญแล้วก็ถมน้ำลายลดและเอาไม้อ้อนั้นตีพระเศียรพระองค์ 31절 희롱을 다 한 후 홍포를 벗기고 도로 그의 옷을 입혀 십자가에 못 박으려고 끌고 나가니라. เมื่อเยาะเย้ยพระองค์แล้วพวกเขาก็ถอดเสื้อคลุมตัวนั้นออกและเอาฉลองพระองค์ของพระองค์มาสวมให้และนำพระองค์ออกไปเพื่อตึงที่กางเขน 방금 읽었던 말씀은 십자가에 돌아가시기 전에 많은 사람들에게 희롱을 당하고 모욕을 당한 예수님의 모습을 표현하고 있습니다. ค่ะพระวจนะที่เราได้อ่านกันไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นพระวจนะที่บ่งบอกสถานการณ์ก่อนที่พระเยซูนะคะจะถูกตึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนก็คือถูกผู้คนนะคะเยาะเย้ยและดูหมิ่นค่ะ 이 당시 많은 사람들이 예수님을 보았습니다. คือในยุคนั้นนะคะมีหลายคนที่เห็นพระเยซูค่ะ 그리고 예수님을 어떻게 생각했는지도 다 생각이 달랐습니다. และก็มีความคิดเกี่ยวกับพระเยซูด้วยค่ะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ 그래서 예수님을 저주하고 무시했던 그 사람들의 태도를 우리 같이 오늘 생각해 보고자 합니다. ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผู้คนที่มีความคิดหรือว่าท่าทีต่อพระเยซูกันค่ะ 여기 27절 다시 보시겠습니다. เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูที่ข้อที่27นะคะ 총독의 군병들이 예수를 데리고 간정 안으로 들어가서 온 군대를 모으고 예수님의 옷을 벗기고 홍포를 입혔습니다.
พวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปไว้ในกองบัญชาการปีโทเรียม และรวมทหารทั้งกองไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ แล้วเปื้องฉลองพระองค์ออกเอาเสื้อคลุมสีแดงเข้มมาสวมให้พระองค์ 여기 예수님을 관정 안으로 끌고 갔는데 많은 병사들이 있었습니다. ทุกคนคะจากที่พระองค์นะคะถูกนำเข้าไปไว้ที่กองบัญชาการนะคะก็มีทหารหลายคนเนี่ยมารวมตัวกันค่ะ 여기 온 군대를 모았다라고 되어 있습니다. มีคำว่ารวมทหารทั้งกองไว้อยู่ค่ะ 당시 총독에게 소속된 군사가 약 600명 정도라고 합니다. ซึ่งในสมัยนั้นนะคะมีทหารในกองใต้กองบัญชาการทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ600คนเลยทีเดียวค่ะ 그러니까 지금 예수님께서는 600명이 넘는 그 병사들 앞에서 옷을 벗김을 당한 겁니다. และเป็นสถานการณ์ที่พระเยซูนะคะถูกเปื้องฉลองพระองค์หรือว่าเปื้องเสื้อผ้าของพระองค์เนี่ยต่อทหารทั้ง600คนนั้นค่ะ 옷 벗긴 것이 아니라 당시 이 빨간색 옷이죠. 홍포를 님께 입혔습니다. ไม่ใช่เพียงแค่เอาเสื้อผ้าของพระองค์ออกเท่านั้นว่ามีการเอาเสื้อสีแดง ซึ่งมีเพียงเฉพาะพระมหากษัตริย์หรือว่ากษัตริย์เท่านั้นที่จะสามารถสวมใส่ได้นะคะมาสวมให้พระเยซูค่ะ 그리고 29절부터 보시면 가시 면류관을 엮어서 머리에 씌우고 그리고 갈 때 막대기를 들고 예수님을 희롱하고 예수님 얼굴에 침을 뱉고 막대기로 머리를 쳤습니다. และถ้าดูในข้อที่ 27 เป็นต้นไปนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการเอาหนามที่สานเป็นมงกุฎนะคะมาสวมให้บนศีรษะหรือว่าพระเศียรของพระเยซูนะคะแล้วก็มีการเอาไม้อ้อมาเคี่ยนตีพระองค์นะคะแล้วก็มีการเยาะเย้ยมีการถมน้ำลายลดหน้าค่ะ 여기 예수님께 가시 면류관을 씌우시고 홍포를 입히시고 그리고 로마 병사들이 조롱하고 있습니다. ก็ตอนนี้นะคะพระเยซูเนี่ยถูกสวมด้วยมงกุฎหนามนะคะแล้วก็ถูกเสื้อคลุมสีแดงเนี่ยมาสวมใส่ทับตัวแล้วก็ถูกล้อมเยาะเย้ยด้วยทหารโรมันค่ะ 당시 이 가시 면류관은 이렇게 너무나 뾰족한 가시였습니다. อันนี้นะคะเป็นมงกุฎหนามในยุคนั้นนะคะเป็นหนามที่แหลมคมมากๆค่ะ 이것을 머리 위에 씌웠으니까 아마 머리에서 많은 피가 흘렸을 겁니다. เพราะว่าหนามมงกุฎนี้นะคะได้ถูกสวมลงไปบนหัวใช่ไหมคะทำให้ใบหน้าแต่และมีไหลออกมาค่ะ 창조 예수님께서 씌운 당할까요? ทุกคนคิดว่าทำไมพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเนี่ยค่ะต้องมาอดทนและยอมทนต่อความอัปยศและความทุกข์ทรมานแบบนี้ค่ะ 바로 우리를 구원하시기 위해서 이 고통을 묵히 참으신 겁니다. คำตอบก็คือที่ให้เราเนี่ยความรอดได้การรับการอภัยบาปนั่นเองพระองค์จึงทรงยอมอดทนอย่างเงียบๆค่ะ 이 로마 병사들이 그러면 왜 이런 짓을 했을까요? แล้วทุกคนคิดว่าทำไมทหารโรมันถึงทำแบบนี้คะ 예수님이 누구인지를 몰랐기 때문입니다. เป็นเพราะว่าทหารโรมันเหล่านั้นนะคะไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใครค่ะ 이 자신의 눈앞에 있는 이 비참한 사람이 바로 하나님의 아들 그리스도라는 사실을 꿈에서조차도 생각을 못했을 겁니다. ทหารโรมันนะคะไม่เคยคิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าบุคคลที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาคนนี้นะคะท่านนี้นะคะเป็นพระคริสต์หรือว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง 이 예수가 지금 자신들을 위해서 이렇게 고통받고 십자가에 죽을 것을 몰랐기 때문에 เพราะว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่าพระเยซูกำลังทนทุกข์ทนรับความเจ็บปวดนี้เพื่อชดใช้บาปและช่วยให้พวกเขารอดค่ะ 몰랐기 때문에 예수님을 때리고 조롱했습니다. เพราะว่าไม่รู้นะคะก็เลยตบตีเฆี่ยนตีพระเยซูคริสต์ค่ะ 그런데 이때뿐 아니라 지금도 이 로마 병사 같은 사람들이 우리 주위에 너무 많습니다. แต่ว่าไม่ใช่แค่ในยุคนั้นเท่านั้นนะคะในยุคปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันยังมีคนจำนวนมากมายที่กำลังเยาะเย้ยและสาปแช่งพระเยซูอยู่ค่ะ 우리 전도하다 보면 예수님을 조롱하고 하나님을 모욕하는 사람들이 많이 있잖아요. พอเราได้ลองประกาศเราก็จะเห็นได้ว่ามีหลายคนมากมายใช่ไหมคะที่มีการหัวเราะเยาะเย้ยและดูหมิ่นการที่เราไปประกาศแบบนั้นค่ะ 이 진리의 말씀을 듣기 싫어하고 자기 생각대로 살아가는 사람들 하나님 보시기에
조롱입니다. คนที่ปฏิเสธพระวจนะแห่งความจริงและเลือกที่จะไม่ได้ดำเนินตามหรือว่าไม่สนใจพระวจนะนะคะเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมาหรือว่าในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะพระองค์จะทรงเห็นว่านั่นเป็นการเยาะเย้ยและสาปแช่งพระองค์ค่ะ 하나님이 어딨어? 성경은 거짓말이야. 이렇게 말하는 사람도 예수님을 조롱하는 겁니다. พระเจ้ามีที่ไหนกันพระคัมภีร์ไม่ใช่ความจริงหรอก คนที่คิดแบบนี้นะคะคือการที่เยาะเย้ยและสาปแช่งพระองค์ค่ะ 그리고 교회를 열심히 다니고 있지만 구원받지 못한 사람들도 너무나 많이 있습니다. และนอกจากนี้นะคะยังมีคนมากมายที่เข้าโบสถ์บ่อยๆขยันมาโบสถ์นะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับความรอดค่ะ 그 구원받지 못한 사람들도 예수님을 조롱하고 모욕하고 있는 겁니다. คนที่ไม่ได้รับความรอดเหล่านั้นก็เช่นเดียวกันนะคะกำลังเยาะเย้ยและดูหมิ่นพระเยซูอยู่ค่ะ 이 복음을 정확하게 가르치지 않는, 말씀을 정확하게 가르치지 않는 곳도 예수님을 조롱하고 모욕하는 겁니다. และสถานที่ไหนนะคะที่สอนพระวจนะแบบผิดๆสอนแบบไม่ถูกต้องนะคะนั่นก็ถือว่าเป็นการที่เยาะเย้ยและดูหมิ่นพระเยซูอยู่ค่ะ 이 진리의 말씀을 생각하지 않고 자기 생각대로 살아가는 사람들도 예수님을 조롱하는 겁니다. และคนที่ไม่ใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าใช้ชีวิตตามความคิดตามความต้องการของตัวเองนะคะนั่นก็เป็นการเยาะเย้ยพระเยซูเช่นเดียวกันค่ะ 이사야 53장 4절 그는 실로 우리의 질고를 지고 우리의 슬픔을 당하였거늘 우리는 생각하기를 그는 징벌을 받아서 하나님에게 맞으며 고난을 당한다 하였노라. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ข้อที่ 4 นะคะบันทึกไว้ว่าแน่ทีเดียวท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเราและหอบความเจ็บปวดของเราไปกระนั้นพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตีคือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ 이 말씀은 예수님 오시기 700년 전에 예언된 말씀이에요. ค่ะพระวจนะนี้นะคะเป็นพระวจนะที่มีการพยากรณ์ไว้ก่อนที่พระเยซูจะมาประสูติถึง 700 ปีค่ะ 700년 뒤에 예수님이 오셨을 때 그때 사람들이 예수님을 어떻게 생각하는지가 미리 기록되어 있는 겁니다. ตรงนี้นะคะมีบันทึกไว้แล้วว่า100 ปีก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาเนี่ยคนในยุคนั้นนะคะมีความคิดอย่างไรต่อพระเยซูค่ะ 자, 여기 우리는 생각하기를 예수님은 징벌을 받아서 예수님이 죄가 많기 때문에 하나님에게 매맞고 있다라고 착각을 한 거예요. คือมีการเข้าใจผิดนะคะว่าการที่พระเยซูถูกเฆี่ยนตีมันคือการที่พระเจ้าโบยตีนั่นเอง 자, 그러나 실상은 예수님은 죄가 없는 분이잖아요. แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะพระเยซูเป็นผู้ที่ทรงไม่มีบาปค่ะ 죄 없는 분이 우리를 위해서 고난 받으시는 건데 사람들은 예수님이 죄가 많다라고 생각했던 겁니다. พระเยซูนะคะผู้ทรงไม่มีบาปเนี่ยทรงยอมทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนแทนเรา แต่ผู้คนกลับคิดว่าการที่พระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนคือการที่พระเยซูเนี่ยมีบาปหนาค่ะ 나를 위해서 죽어주시는 분 앞에서 여러분 침을 뱉고 손가락질하고 조롱을 한다고 한번 생각해 보세요. 얼마나 끔찍한 일입니까? ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าหากว่ามีใครนะคะมาตายแทนเราแล้วเราไปชี้หน้าว่าเขาเนี่ยไปชี้หน้าเยาะเย้ยว่าเขายอมตายแทนเรามันเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงมากขนาดไหนคะ 지금도요 세상에 수많은 사람들이 예수님을 몰라서 조롱하고 예수님을 저주하고 있습니다. ในยุคนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะหลายคนไม่รู้จักพระเยซูนะคะก็ได้ทำการเยาะเย้ยแล้วก็สาปแช่งพระเยซูกันอยู่ตลอดค่ะ 여기 화면 보시면 Jesus 라는 단어와 Oh my God이라는 단어가 보이죠. ค่ะถ้าทุกคนดูที่หน้าจอนะคะจะเห็นคำว่า Jesus กับ Oh my God ใช่ไหมคะ 미국인들이 습관처럼 쓰는 단어입니다. คำนี้นะคะเป็นคำที่คนอเมริกาเนี่ยใช้กันเป็นเขาเรียกว่าติดปากคำติดปากค่ะ 영화에서 이런 말 쓰는 거 많이 보셨죠? ในภาพยนตร์หรือว่าในละครเองเราก็เห็นคำนี้บ่อยๆใช่ไหมคะ 그런데 Jesus, 예수님을 부르는 소리가 아닙니다. แต่ว่าคำว่า Jesus ตรงนี้นะคะไม่ใช่การเรียกพระเยซูนะคะ Oh my God, 하나님을 부르는 소리가 아니에요. และคำว่า Oh my God ตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เรียกพระเจ้าค่ะ 사실은 상스럽고 예수님을 저주하는 거친 욕설에서 시작되었습니다. คำจริงๆแล้วนะคะคำตรงนี้นะคะเหมือนคำที่เป็นคำสบถหยาบคายออกมานั่นเองค่ะ 지금은 많은 사람들이 습관이 되어서 놀랐을 때, 당황했을 때, 욕을 할 때
쓰이는 단어입니다. คำนี้นะเป็นคำที่คนในสมัยนี้นะคะใช้กันเป็นคำติดปากในกรณีที่อาจจะตกใจอาจจะเจอเรื่องประหลาดใจอาจจะสะบดคำหยาบออกมาเขาจะใช้คำเหล่านี้ค่ะ 예수님을 모르기 때문에 지금 이렇게 예수님의 이름을 깎아내리고 있는 거예요. เป็นเพราะว่าไม่รู้จักพระเยซูนะคะก็เลยเอาชื่อของพระองค์เนี่ยมาใช้ในลักษณะนี้ค่ะ 십자가의 저주가 바로 우리를 위한 것인 것을 모르기 때문에 함부로 하나님의 이름을 말하고 욕하는 겁니다. คือเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าในสิ่งที่พระองค์ทรงทำบนไม้กางเขนนะคะมันมีค่ามากขนาดไหนก็เลยนำคำนี้นะคะมาใช้เป็นคำด่าค่ะ 그래서요, 너도 십자가의 예수처럼 저주받아라 이런 뜻을 가지고 있는 거예요. และมันก็มีความหมายว่างั้นก็ขอให้แกเนี่ยถูกสาปแช่งเหมือนกับพระเยซูบนไม้กางเขนละกัน 우리는 이런 말 쓰면 안 되겠죠. แต่ว่าเราจะไปพูดแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ 이 로마 병사들은 바로 우리가 구원받기 전에 나의 모습을 표현하고 있습니다. พวกทหารโรมันเหล่านั้นนะคะเปรียบเสมือนลักษณะก่อนที่เราจะได้รับความรอดค่ะ 우리가 실제로 예수님을 때리고 침뱉진 않았어요. เรานะคะไม่ได้เคี่ยนตีหรือว่าไม่ได้ถูกตีพระเยซูจริงๆค่ะ 그런데 말씀을 듣지 않고 복음을 무시했던 그리고 교회를 미워했던 나의 과거 모습은 예수님을 조롱한 것과 똑같은 겁니다. แต่ว่าการที่เรานะคะเคยเมินเฉยเพิกเฉยต่อพระวจนะของพระเจ้าข่าวประเสริฐเนี่ยค่ะหรือว่าด่าทอหรือว่าปฏิเสธพระองค์ในอดีตนะคะก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทิ่มแทงพระองค์เองเช่นเดียวกันค่ะ 네, 요한계시록 1장 7절 말씀 볼지어다 구름을 타고 오시리라 각인의 눈이 그를 보겠고 그를 찌른 자들도 볼 터이요 땅에 있는 모든 족속이 그를 인하여 애곡하리니 그러하리라 아멘. ในวิวรณ์นะคะบทที่1ข้อที่ 7 บันทึกไว้ว่านี่แน่พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะค่ำควรเพราะพระองค์จะเป็นไปอย่างนั้นอาเมน 자, 여기 구름을 타고 오신다라는 것은 예수님의 지상 재림을 말합니다. ตรงนี้นะคะคำว่าพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆหมายถึงการที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 공중 재림은 예수님께서 하늘에 오셔서 구원받은 사람이 하늘에서 예수님을 만나는 것을 말해요. คำว่าในการเสด็จกับหมู่เมฆนะคะและกับมันคือการรับขึ้นไปบนสวรรค์นั่นเอง และจะมีเพียงผู้ที่เชื่อที่ได้รับความรอดเท่านั้นที่จะได้ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับพระองค์ค่ะ 그런데 이 말처럼 이 땅에 지상에 오시는 예수님은 심판하러 오시는 심판주로 오시는 겁니다. แต่ว่าตรงนี้นะคะเหมือนพระวจนะตรงนี้ที่บอกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมายังโลกอีกครั้งหนึ่งคือ พระองค์จะเสด็จมาเพื่อพิพากษาโลกใบนี้ค่ะ 그래서 각인의 눈이 그를 보겠고 모든 세상 사람들이 다 예수님을 보는 겁니다. ดังนั้นนะคะในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์ก็คือทุกคนที่อยู่บนโลกนี้จะมองเห็นพระเยซูค่ะ 그리고 그를 찌른 자들도 볼 터이요. และคนทั้งหลายที่แทงพระองค์ก็เช่นเดียวกัน 누가 예수님을 찔렀습니까? ใครแทงพระเยซูคะ 로마 병사들만 얘기하는 게 아니죠. ไม่ได้พูดถึงแค่ทหารโรมันใช่ไหมคะ 바로 예수님을 욕하고 예수님을 저주하고 말씀을 배척한 그 사람들이 예수님을 찌른 사람들이에요. คือรวมทั้งคนที่ด่าทอพระเยซูเยาะเย้ยพระเยซูไม่ชอบพระเยซูปฏิเสธพระเยซูนั่นคือคนที่แทงพระองค์ค่ะ 우리 성경 세미나를 여러 번 들었지만 계속 하나님 말씀을 받아들이지 않고 자기 생각을 고집하는 사람도 찌른 자입니다. รวมทั้งคนที่แม้ว่าจะฟังพระคัมภีร์สัมมนาพระคัมภีร์นะคะหลายครั้งแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่เชื่อและเลือกที่จะยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ นั่นคือการแทงพระเยซูค่ะ 그리고 땅에 있는 모든 족속이 애곡하리라. 슬피 운다고 되어 있습니다. และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะค่ำควรนะคะก็จะคือมีความเศร้าโศกเสียใจนั่นเอง 회개치 않고 믿지 않았던 많은 사람들이 지옥에서 슬피 울며 이를 간다고 말씀하셨습니다. ก็คือเป็นพระวจนะที่กำลังบอกว่าผู้ที่ไม่กลับใจนะคะจะรู้สึกถึงการลงโทษในนรกนะคะที่กำลังรอคอยอยู่ และจะร้องไห้ค่ำควรอย่างเสียใจที่สุดค่ะ 결국 모든 인생은 두 가지 길밖에 없어요. และผลสุดท้ายแล้วนะคะชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีเพียง2ทางเท่านั้นค่ะ 예수님을 받아들이고 구원을 받든지
หรือทางแรกนะคะ การยอมรับพระเยซูและได้รับความรอดค่ะ 예수님을 배척하고 지옥에 가든지 และอย่างที่สองคือปฏิเสธพระเยซูและลงนรกไปค่ะ 이 엄청난 진리 가운데 우리가 구원받았다는 것은 너무나 놀라운 것입니다. และระหว่างสองทางนี้นะคะ การที่เราได้รับความรอดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆค่ะ 마태복음 27장 39절 40절 지나가는 자들은 자기 머리를 흔들며 예수를 모욕하여 가로되 성전을 헐고 사흘에 짓는 자여 네가 만일 하나님의 아들이여든 자기를 구원하고 십자가에서 내려오라 하며 มัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 39 ถึงข้อที่ 40 นะคะ บันทึกไว้ว่า คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมาพูดหมิ่นประมาทพระองค์สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่าเจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหารแล้วสร้างขึ้นภายใน3 วันนี่นาจงช่วยตัวเองให้รอด ถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าเจ้าจงลงมาจากกางเขนเถิด 십자가 밑으로 지나가면서 예수님을 저주한 사람들이 있습니다. คนที่เดินผ่านไปผ่านมาใต้ไม้กางเขนนะคะ มีคนที่สาปแช่งพระองค์อยู่ค่ะ 여기 머리를 흔들며 모욕했다라고 되어 있죠? มีคำว่าสั่นศีรษะเยาะเย้ยอยู่ใช่ไหมคะ 그럼 머리를 이렇게 좌우로 흔드는 것은 그 당시에 욕설, 상대방을 경멸하는 겁니다. การที่สายหัวไปมาแบบนี้นะคะ เป็นการที่ว่าเยาะเย้ยและดูถูกนะคะ 그런데 놀랍게도 이 장면이 1000년 전 다윗의 시에 이미 예언되어 있었습니다. และสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นนะคะ คือพระวจนะนี้ถูกบันทึกไว้ในสดุดีนะคะ ยุคของดาวิดเนี่ยถึง 1,000 ปีที่แล้วค่ะ 시편 22편 6절 7절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมสดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 7 พร้อมกันค่ะ ข้าพระองค์เป็นดุจตัวหนอนมิใช่มนุษย์ คนก็เยาะเย้ยประชาก็ดูหมิ่น ทุกคนที่เห็นข้าพระองค์ก็เย้ยหยันเขาบุยปากและสั่นศีรษะกล่าวว่า 예수님은 이 말씀처럼 벌레 취급당했습니다. ทุกคนคะพระเยซูเองก็ถูกเป็นแบบเช่นพระวจนะตรงนี้ค่ะ 백성들에게 조롱을 받았습니다. ได้รับการเย้ยหยันหรือว่าเยาะเย้ยจากประชาชนค่ะ 나를 보는 자가 다 비웃으며 입술을 삐죽이고 머리를 이렇게 흔들었다라고 이미 예언되어 있었잖아요. เป็นการที่พยากรณ์ไว้ก่อนนะคะว่าทุกคนที่เห็นข้าพระองค์ก็เย้ยหยันเขาบุยปากและสั่นศีรษะค่ะ 지나가는 자가 당신이 정말 하나님의 아들이면 자기를 구원하고 십자가에서 내려와라 이렇게 조롱했습니다. คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะก็ได้เยาะเย้ยพระเยซูว่าก็ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆนะท่านก็จงช่วยตัวเองให้รอดออกจากกางเขนและลงมาซะ 이 말은 사탄 마귀의 말과 똑같은 거예요. คำนี้นะคะเหมือนคำที่มารซาตานพูดเลยค่ะ 예수님이 광야에서 사탄에게 시험을 받을 때 이 말을 똑같이 들었습니다. คำนี้นะคะเหมือนคำที่เราเคยได้ยินในถิ่นทุรกันดารที่มารซาตานนะคะทดลองพระเยซูนะคะ 네가 하나님의 아들이여든 이 돌들을 떡이 되게 하라라고 했죠. ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง 네가 만일 하나님의 아들이여든 십자가에서 내려와라 똑같이 저주하는 겁니다. เป็นการสาปแช่งที่เหมือนกับคำนี้เลยค่ะที่บอกว่าถ้าท่านเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้าจริงท่านจงลงมาจากกางเขนค่ะ 마귀는 지금 십자가 밑에 있는 사람들에게 역사에서 똑같은 얘기를 하고 있는 거예요. คือมารซาตานนะคะกำลังควบคุมหรือว่าทำงานอยู่ภายในประชาชนที่เดินผ่านไปใต้ไม้กางเขนค่ะ 그런데 지금도 수많은 사람들이 십자가 밑을 지나가고 있습니다. และในยุคปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันคนหลายๆคนนะคะก็กำลังเดินผ่านใต้กางเขนไปค่ะ 너무 감사하게도 저희도 지나가고 있었지만 지나가는 길을 멈추고 십자가를 우리는 바라봤습니다. แต่ว่าเราก็เหมือนกันนะคะเราเนี่ยเป็นคนที่เดินไปค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนที่หยุดและเงยหน้ามองไม้กางเขนค่ะ 그런데 대부분 사람들은 멈추지 않고 욕하고 그냥 지나가는 거예요. แต่คนส่วนใหญ่นะคะไม่หยุดดูค่ะ แต่เพียงแค่เดินผ่านไปแล้วก็ด่าค่ะ 그런데 여러분이 왜 십자가 앞에서 멈췄습니까? แต่คำถามคือทำไมเราถึงหยุดอยู่หน้ากางเขนคะ
멈추고 싶어서 멈춘 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าเราอยากจะหยุดเราก็เลยหยุดนะคะ 먼저 십자가를 본 사람들이 우리에게 부탁을 했습니다. 부탁. มันมีคนที่เขาเห็นการเขียนก่อนเรา และเขาก็มาขอเราให้เราหยุดดู 제발 이 십자가를 보라고 예수님을 보라고 우리에게 요청했습니다. เขามาขอนะคะร้องขอให้เราเนี่ยหยุดดูพระเยซูลองหยุดดูสักครั้งหนึ่ง 부탁하고 전도해서 우리가 예수님을 쳐다본 거잖아요. เขามาขอร้องเรานะคะเขามาประกาศให้เราก็เลยหยุดดูพระเยซูค่ะ 그 부탁한 사람 아니었으면 우리 어쩔 뻔했어요. ถ้าไม่ใช่เพอคนที่มาร้องขอเรานั้นเราจะเป็นยังไงคะ 이 자리에 아무도 없는 겁니다. ที่ตรงนี้จะไม่มีใครอยู่เลยค่ะ 그럼 구원받은 우리도 이제 십자가 밑을 그냥 지나치는 사람들을 붙잡고 얘기해야 되잖아요. ดังนั้นนะคะเราที่เป็นคนเห็นไม้กางเขนก่อนแล้ว เราเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเราจะต้องจับเขาไว้ให้แน่นนะคะ 고린도전서 1장 18절 말씀. 십자가의 도가 멸망하는 자들에게는 미련한 것이요 구원을 얻는 우리에게는 하나님의 능력이라. ใน1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 18 นะคะบันทึกไว้ว่า เพราะว่าคนทั้งหลายที่กำลังจะพินาศก็เห็นว่าเรื่องการเขียนเป็นเรื่องโง่ แต่เราที่กำลังจะรอดเห็นว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า 이 십자가의 도는 바로 구원의 복음 말씀을 말합니다. คำว่าเรื่องการเขียนตรงนี้นะคะหมายถึงข่าวประเสริฐแห่งความรอดค่ะ 똑같이 복음 말씀 듣는데요. 누구는 아유 미련해 재미없어. 그런데 누구는 아 하나님의 능력이다라고 말합니다. แม้ว่าคนเรานะคะจะได้ยินข่าวประเสริฐเดียวกัน แต่บางคนอาจจะบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โง่เขลาเชื่อไม่ได้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะ 우리가 전도를 하면 어떤 사람은 대단하다라고 말하지만 하나님의 능력이라고 말하지만 어떤 사람은 미련해 저걸 왜 해? 라고 생각하는 사람도 있습니다. ในตอนที่เราประกาศนะคะอาจจะมีบางคนที่รู้สึกตื่นเต้นกับฤทธานุภาพของพระเจ้า แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โง่เขลาเชื่อไม่ได้หรอก 우리한테는 미련한 거예요. 하나님의 능력이에요. ทุกคนคิดว่าสำหรับแล้วเรื่องนี้นะคะเรื่องกางเขนเนี่ยเป็นเรื่องที่โง่เขลาหรือว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะ 하나님의 능력 맞죠? ฤทธานุภาพของพระเจ้าใช่ไหมคะ 이것을 알기 때문에 우리는 실패해도 계속 전도할 수밖에 없습니다. เพราะว่านี่คือสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะล้มลงเนี่ยล้มเหลวหลายๆครั้ง แต่ก็อยากให้เราเนี่ยประกาศต่อไปค่ะ 그런데 우리 중에 미련하다고 생각하는 사람은 전도하기가 너무 어려울 거예요. แต่ว่าผู้ใดนะคะที่คิดว่าเรื่องกางเขนนี้เป็นเรื่องโง่เขลานะคะ ก็จะไม่ประกาศเลยการประกาศจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ 사람들은 미련하게 생각할지 몰라도 전도는 하나님이 유일하게 정하신 방법인 겁니다. ค่ะถึงแม้ว่าคนจะมองว่าการประกาศเนี่ยเป็นเรื่องที่โง่เขลาแต่ว่าขออภัยค่ะถึงแม้ว่าคนอื่นนะคะจะมองว่าเรื่องการเขียนเป็นเรื่องที่โง่เขลานะคะ แต่การประกาศเนี่ยเป็นวิธีที่พระเจ้าประทานให้เราว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำอยู่แล้วค่ะ 여기 고린도전서 1장 21절을 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 21 เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ เพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามพระสติปัญญาของพระเจ้า โลกไม่อาจรู้จักพระเจ้าได้โดยปัญญาของตน พระเจ้าจึงพอพระทัยจะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ 여기 하나님께서 전도에 미련한 것으로라고 되어 있죠. ๆตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าพระเจ้าทรงกำหนดสติปัญญา 그러니까 ของพระเจ้า 사람들이 전도를 미련하다고 생각하지만 하나님은 그것을 유일하게 사용하시는 거예요. คือถึงแม้ว่าคนนะคะจะมองว่าการประกาศเนี่ยเป็นเรื่องที่โง่เขลาแต่ว่าวิธีนี้คือวิธีที่พระเจ้าพอพระทัยที่จะประทานให้เราค่ะ 지금 수천 년 역사 동안 이 복음을 계속 전하고 전해서 지금 우리에게까지 온 겁니다. ตอนนี้นะคะคือข่าวประเสริฐเนี่ยหลายปีที่ผ่านมามันถูกประกาศออกมาอยู่ตลอดจนมาถึงเราในตอนนี้ค่ะ 다른 방법이 있을까요? มีวิธีอื่นไหมคะ 예수님을 믿게 하는 또 다른 방법이 있을까요? มีวิธีอื่นนอกจากการเชื่อพระเยซูไหมคะ
없습니다. ไม่มีค่ะ 하나님은 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하는 것을 기뻐한다라고 했습니다. ก็คือมีบันทึกไว้แล้วว่าชัดเจนนะคะ พระเจ้าพอพระทัยจะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ๆค่ะ 그래서요, 우리가 이렇게 시도하는 것 자체가 중요한 거예요. ดังนั้นการที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 시도하지 않으면, 말하지 않으면 아무 일도 일어나지 않잖아요. ถ้าเราไม่พูดไม่ประกาศออกไปนะคะ ก็ไม่มีใครได้รับความรอดค่ะ 하나님께서는 우리 손과 발, 우리 몸 전체를 사용하시기를 원합니다. พระเจ้านะคะประสงค์ให้เราเนี่ยใช้มือใช้เท้าใช้ทุกสิ่งของทุกอย่างของเรานะคะ 목사님, 태국은 불교 나라라서 전도하기 힘들어요. แต่ว่าอาจารย์คะประเทศไทยมันเป็นเมืองพุทธนะคะการประกาศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยค่ะ 그런 생각을 하는 사람들이 많죠. มันมีคนที่คิดแบบนี้เยอะใช่ไหมคะ 그러면 전도 안 할 거예요? แล้วจะไม่ประกาศเหรอคะ 힘들고 어려운 거 알죠? รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันยากมันเหนื่อย 알지만 하나님의 능력을 믿고 해야 되는 거잖아요. รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราเชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าเราก็ต้องทำค่ะ 전도하면 불편한 것도 잘 압니다. คือรู้อยู่แล้วว่าการประกาศเนี่ยมันจะทำให้ไม่สะดวกไม่สบาย 욕 먹는 것도 너무 잘 알아요. รู้อยู่แล้วว่าจะได้รับคำด่าคำว่าต่าง 부끄러운 것도 너무나 우리가 잘 알고 있습니다. ๆ รู้อยู่แล้วว่าเราก็อายค่ะ 그런데 전도하는 것 자체가 훨씬 더 중요한 거예요. แต่ว่าการที่จะลองพยายามประกาศเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ 베드로전서 2장 21절에 이를 위하여 너희가 부르심을 입었으니 그리스도도 너희를 위하여 고난을 받으사 너희에게 본을 끼쳐 그 자취를 따라오게 하려 하셨느니라. 1 เปโตรบทที่2ข้อที่21นะคะบันทึกไว้ว่าเพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่านพระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่านเพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ 하나님이 왜 나를 불러주셨습니까? ทุกคนคะพระเจ้าทรงเรียกเราทำไมคะ 다른 말로 왜 우리를 구원해 주었습니까? ถ้าพูดในอีกคำถามหนึ่งก็คือทำไมฉันถึงได้รับความรอดนั่นเอง 예수님이 우리를 위해서 고난 받은 것처럼 우리도 그 자취를 따라가라고 예수님 그대로 따라가라고 불러주셨다라고 했습니다. ค่ะก็คือเหมือนกับที่พระเยซูนะคะทรงทุกข์ทรมานแทนเรานะคะ ตอนนี้พระเจ้าก็ทรงสอนเราว่าเราเนี่ยต้องยอมทนทุกข์เพื่อประกาศพระเยซูเช่นกันค่ะ 여러분 따라가는 거 너무 힘들어요. ทุกคนคะการเดินตามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆค่ะ 그래도 따라가야 되잖아요. แต่ก็ต้องตามใช่ไหมคะ 힘들다고 안 따라가면 예수님을 전할 수가 없습니다. ถ้าเหนื่อยแล้วไม่ตามไปก็ไม่สามารถที่จะประกาศพระเยซูได้ค่ะ 그런데 힘은 들지만 하나님께서 능력과 지혜를 주신다고 약속했잖아요. แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงสัญญาไว้แล้วใช่ไหมคะว่าถึงแม้จะเหนื่อยจะล้ามากแค่ไหนพระองค์ก็จะทรงประทานฤทธานุภาพหรือพละกำลังให้เราในการประกาศนั่นเองค่ะ 이제 우리가 예수님을 전하기 위해서 그 고난도 같이 받아야 된다라고 설명하는 거예요. ตอนนี้นะคะกำลังอธิบายว่าในตอนที่เราประกาศเนี่ยแน่นอนว่าเราจะได้รับความทุกข์ทรมานความยากลำบากเหมือนกับพระองค์แน่นอน 예수님이 하나님 앞에 기도했죠. และพระเยซูก็อธิษฐานต่อพระเจ้าใช่ไหมคะ 나의 원대로 마옵시고 아버지의 뜻대로 되기를 원합니다. ขออย่าให้เป็นไปตามพระประสงค์ขออย่าให้เป็นไปตามประสงค์ของข้าพระองค์ แต่ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 예수님은 십자가에서 죽기 싫었어요. พระเยซูนะคะไม่อยากสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 육신이 있기 때문에 그 고통을 받기가 너무 싫은 거예요. เพราะว่ามีร่างกายนะคะก็เลยไม่ได้อยากให้ได้รับความเจ็บปวดใดๆค่ะ 그러나 아버지의 뜻이기 때문에 나는 죽어야 되겠다라는 결심을 한 거예요. แต่ว่าเป็นเพราะพระประสงค์ของพระเจ้านะคะก็เลยยอมสละทิ้งสิ่งที่ควรทิ้งค่ะ 우리도 내 욕심과 내 의지와 내 생각들이 많이 있을 겁니다. เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะเราเป็นคนที่มีความโลภมีความต้องการทางร่างกาย มีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ 근데 그것들은요 우리가 주님 일을 하는데 방해거리가 됩니다. แต่ว่าสิ่งนั้นนะคะถ้าเราเลือกที่จะเดินตามพระองค์แล้วเราจะต้องละทิ้งมันไปค่ะ
내가 조금 손해보더라도 복음을 전해야 됩니다. ถึงแม้ว่าเราจะขาดทุนหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเราจะต้องประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 내가 피곤하고 힘들지라도 전도는 반드시 해야 되는 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยเราจะยากลำบากขนาดไหนนะคะ เราก็ต้องประกาศข่าวประเสริฐออกไปค่ะ 내 생각이 너무 많은 사람들은 바로 십자가 밑에서 예수님을 조롱하는 사람과 똑같은 겁니다. คนที่มีความโลภมากๆนะคะจะเหมือนกับคนที่เดินผ่านไปมาใต้ไม้กางเขนและมาเยาะเย้ยพระองค์ค่ะ 히브리서 13장 12절 13절 그러므로 예수도 자기 피로써 백성을 거룩해 하려고 성문 밖에서 고난을 받으셨느니라. 그런즉 우리는 그 능력을 쥐고 영문 밖으로 그에게 나아가자. ในฮิบรูบทที่ 13 ข้อที่ 12 ถึง 13 นะคะ เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงได้ทนทุกข์ภายนอกประตูนคร เช่นเดียวกันเพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง เพราะฉะนั้นให้เราออกไปหาพระองค์ภายนอกค่ายนั้น โดยแบกรับคำดูหมิ่นเหยียดหยามที่พระองค์ทรงทน 자, 여기 성문 밖에서 예수님은 죽으셨습니다. ตรงนี้นะคะภายนอกพระนครนี้หรือว่าภายนอกเมืองนี้นะคะเป็นสถานที่ที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนค่ะ 성문 밖은 그 속죄 제물을 버리는 죽은 짐승을 버리는 그런 비참한 곳이에요. นอกประตูนครนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ทิ้งเครื่องถวายบูชาที่ไว้ชำระบาปค่ะ ดังนั้นพระเยซูจึงถูกทอดทิ้งค่ะ 하나님의 아들 예수님이요 우리 때문에 짐승 취급을 당한 겁니다. พระเยซูนะคะพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงถูกทอดทิ้งเหมือนกับสัตว์นะคะแทนเราค่ะ 사도 바울은 이것을 묵상을 해서 이제 우리가 고난을 받고 예수님을 전하러 나가자라고 설명하는 겁니다. ค่ะเปาโลนะคะก็เลยได้ไข้ควรสิ่งนี้และกล่าวว่าให้เราเนี่ยออกไปหาพระองค์นอกค่ายนั้น เราจะแบกรับความทุกข์ของพระองค์ 예수님이 밖에 나가서 고난을 받으신 것처럼 우리도 밖으로 나가서 복음을 전하자라는 겁니다. ก็คือเช่นเดียวกับที่พระเยซูนะคะออกไปนอกประตูนครนะคะเพื่อทนทุกข์รับความยากลำบากนะคะเราเองก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องออกไปและรับความยากลำบากนั้นเพื่อที่จะประกาศออกไปค่ะ 그래서 우리가 주님의 십자가를 계속 묵상함으로 주님을 묵묵히 따라갔으면 좋겠습니다. ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะคอยไข้ควรเรื่องพักไม้กางเขนอยู่ตลอดนะคะและก็ติดตามพระองค์ไปค่ะ 여기까지 말씀드리겠습니다. พระเจ้านะมีเพียงเท่านี้ค่ะ